สบคส่งสัญญาณล็อกดาวน์ทั่วประเทศพบผู้ป่วยเสียชีวิตขยายวงกว้างในระดับสูงมากจนกระทบขีดความสามารถทางการแพทย์และสาธารณสุขในแง่ของเศรษฐกิจที่ตอนนี้ประเมินคร่าวๆนะครับว่าจะอยู่ที่ประมาณ 60,000 กว่าล้านบาทด้วยกันครับมาตรการเหล่านี้เนี่ยจะเป็นมาตรการที่ช่วยลดภาระนะครับของพี่น้องประชาชนและก็ธุรกิจ SME ได้มากนะครับในภาวะที่เราต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่เราไม่เคยเผชิญมาก่อนเราเน้นออกมาตรการให้มีความยืดหยุ่นนะครับมากขึ้นรองรับความไม่แน่นอนสามารถปรับเปลี่ยนอะไรต่างๆนะครับตามสถานการณ์ที่เหมาะสมได้เมื่อเกิดการล็อกดาวน์รายได้ช็อคหายไปนะคะคนปกติที่ตื่นขึ้นมาวันหนึ่งแล้วเขาไม่มีรายได้เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือความลำบากตั้งแต่เรื่องว่าเขาจะเอาอะไรกินใช้ในแต่ละวันเพราะฉะนั้นในทีมในวันนั้นเนี่ยก็คิดว่าสิ่งที่เราต้องทำก็คือว่าเราต้องทำมาตรการแล้วแหละมาตรการที่จะช่วยเหลือนะคะได้รวดเร็วเพียงพอแล้วก็ตรงจุดช่วยคนให้ได้มากที่สุดธนาคารแห่งประเทศไทยได้ให้ความสำคัญกับการที่จะให้สถาบันการเงินดูแลให้ความช่วยเหลือกับลูกหนี้ที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดนะครับของโควิด -19สุวรรณีเจษฎาศักดิ์นะคะเป็นผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายนโยบายการกำกับสถาบันการเงิน2ค่ะแบงค์นะครับสุภกิจอ่อนปานครับอยู่ทีมอนุมัติสินเชื่อฟื้นฟูและโครงการพักทรัพย์พักหนี้ครับปอยกัทลีอิ่มผลนะคะอยู่ทีมอนุมัติสินเชื่อฟื้นฟูแล้วก็โครงการพักทรัพย์พักหนี้ค่ะศิรัตน์รัตนมุสิกนะครับหน้าที่หลักๆก็ดูแลทาง call center 1213เราต้องรับฟังปัญหาก่อนนะคะในช่วงนั้นเนี่ยเราก็จะรับฟังจากคนภายนอกเยอะก็จะมีไปฟังปัญหาจากฝั่งลูกหนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นสภาหอการค้าสภาอุตสาหกรรมนะคะสมาพันธ์ SME สมาคม SME อันนี้คือฝั่งลูกหนี้ผู้ประกอบการนอกจากนั้นเนี่ยในฝั่งลูกหนี้รายย่อยนะคะเราก็มีทีมงานที่ประสานงานกับมูลนิธิผู้บริโภคต่างๆนะคะเพื่อคุยกันว่าตอนนี้ปัญหาของคนอยู่ที่ไหนแล้วสิ่งที่เขาneedคืออะไรกับอีกทางหนึ่งก็คือว่าเรามีสายที่รับฟังรับเรื่องร้องเรียนจากประชาชนนะคะเบอร์ 1213แต่ละวันเนี่ยก็จะมีสายเข้ามาประมาณ 7-800 สายต่อวันส่วนใหญ่ช่วงนั้นเนี่ยก็จะเป็นช่วงที่เราออกมาตรการอยู่แล้วก็ประชาชนเขาไปติดต่อสถาบันการเงินต่างๆไม่ว่าจะเป็นธนาคารพาณิชย์หรือธนาคารเฉพาะกิจแล้วก็อาจจะไม่ได้รับความช่วยเหลือกลับมาหรืออาจจะเป็นเพราะสถาบันการเงินช่วงนั้นเป็นช่วงแรกๆที่เขายังสื่อสารไปยังพนักงานสาขาได้ไม่ทั่วถึงหรือยังไงก็แล้วแต่นะครับทำให้มีการโทรเข้ามาที่1213จำนวนมากครับก็ไม่สามารถรับสายได้ทันแม้กระทั่งเราเตรียมหน้างานเตรียมพนักงานไว้จำนวนเยอะก็ใช้วิธีการโทรกลับซึ่งเราก็แบ่งงานให้ทั้งเจ้าหน้าที่สำนักงานภาคแล้วก็ฝ่ายงานต่างๆช่วยกันโทรกลับหาผู้ประชาชนที่ติดต่อเข้ามาครับทีมงานที่ทำมาตรการเนี่ยมีทั้งหน้าบ้านหลังบ้านเยอะมากเลยนะคะเริ่มต้นเนี่ยมันเป็นการร่วมกันดีไซน์มาตรการทั้งหลายสายงานในแบงก์ชาตินะคะตั้งแต่ฝั่งของนโยบายการเงินก็จะต้องมาประมาณนะคะว่าผ่านการฟื้นตัวเศรษฐกิจเป็นยังไงสถานะลูกหนี้ปัจจุบันเป็นยังไงฝั่งสถาบันการเงินเป็นอย่างไรมีทีมงานฝ่ายกฎหมายนะคะที่จะต้องดูว่าสิ่งที่เราออกมาเนี่ยเราต้องอ้างอิงไปถึงกฎหมายฉบับไหนและท้ายสุดเมื่อมาตรการออกมาก็ยังต้องมีฝั่งของการสื่อสารอีกเพราะถ้าเราคิดมาตรการออกมาแล้วแต่เราไม่สามารถสื่อสารให้คนภายนอกเข้าใจได้ไม่มีใครรู้ว่าเราทำอะไรมาตรการก็ไม่สามารถสำลิดผลได้พอเขาออกนโยบายมาค่ะทีมเราเนี่ยค่ะก็จะรับไม้ต่อในการออกแบบกระบวนการพิจารณาเพื่อส่งผ่านมาตรการความช่วยเหลือไปยังลูกหนี้ที่ได้รับผลกระทบผ่านทางสถาบันการเงินนะคะอย่างตัวที่ปอยดูแลค่ะจะเป็นมาตรการสินเชื่อฟื้นฟูก็คือจะเป็นการอนุมัติวงเงินเพื่อเสริมสภาพคล่องให้กับกิจการที่ได้รับผลกระทบในช่วงโควิดนะคะให้เขาสามารถนำสภาพคล่องเนี่ยไปเสริมไปฟื้นฟูกิจการให้สามารถประคับประคองดำเนินธุรกิจต่อไปได้ในช่วงสถานการณ์แบบนี้ค่ะจะทำงานพาราเรลกันไปเลยค่ะนโยบายก็กำลังดำเนินการอยู่ทั้งที่ประกาศก็ยังไม่ได้มีผลบังคับใช้แต่ว่าเราต้องรับโจทย์มาทำก่อนเพื่อให้ว่าทันถ้าประกาศมีผลบังคับใช้ปุ๊บเนี่ยค่ะสิ่งกระบวนการระบบต่างๆที่เราวางไว้ค่ะมันจะต้องพร้อมรองรับทันทีค่ะส่วนของผมเนี่ยก็จะดูหลักๆก็คือมาตรการพักทรัพย์พักหนี้ครับจุดมุ่งหมายของเราคือการช่วยเหลือลูกหนี้ให้อย่างเร็วที่สุดยิ่งเราทำไวมันก็จะช่วยเหลือได้อย่างทันการเพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะเสนอหรือว่าคิดหลักการอะไรไปต่อยอดผู้ใหญ่ครับ
เราก็อยากทำให้เร็วผู้ใหญ่เขาก็ส่งโทนมาแล้วว่าโอเคตรงเนี้ยคือใครคิดเห็นว่าอะไรมีดิสคัสอะไรสามารถเสนอได้ทุกระดับชั้นทุกสายงานโดยไม่สนใจว่าใครตำแหน่งอะไรครับ จริงแบงก์ชาติเองในหลายมาตรการเราก็ออกเองไม่ได้นะคะโดยเฉพาะอย่างตัวพระราชกำหนดสินเชื่อฟื้นฟูแล้วก็สินเชื่อซอฟท์โลนนะคะสเต็กโฮลเดอร์หลักของเราเลยที่จริงๆร่วมคิดมาด้วยกันนะคะก็คือสสค.เป็นหน่วยงานของกระทรวงการคลังนะคะที่ร่วมทำงานแล้วก็ผลักดันมาตรการแล้วจริงๆเนี่ยในตัวมาตรการฟื้นฟูอะค่ะพาร์ทของการค้ำประกันเนี่ยสสค.หรือกระทรวงการคลังมีส่วนสำคัญมากนะคะในการเป็นพระเอกตัวหนึ่งของตัวมาตรการนี้เลยนอกจากนั้นเนี่ยจริงๆมีหน่วยงานอื่นๆอีกนะคะอย่างเช่นกรมสรรพากรที่ก็เข้ามาในแง่ของการให้สิทธิประโยชน์ทางภาษีและค่าธรรมเนียมในการปรับโครงสร้างหนี้หรือในโครงการพักทรัพย์พักหนี้นะคะมีสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกานะคะที่ท่านช่วยตรวจร่างกฎหมายให้เรานะคะหรือแม้แต่สภาวิชาชีพบัญชีที่หลายครั้งมาตรการเนี่ยอาจจะไปกระทบกับการลงบัญชีของฝั่งสถาบันการเงินและลูกหนี้เราก็ต้องหารือไปที่สภาวิชาชีพมาตรการที่มีอยู่ปัจจุบันไม่เพียงพอเพื่อรองรับสถานการณ์ที่เรามองไปข้างหน้าจึงมีความจำเป็นนะครับที่จะต้องออกมาตรการใหม่ที่จะมาตอบโจทย์ในสภาวะปัจจุบันของเรา จากสถานการณ์ที่มันยาวนานนะคะแล้วสถานการณ์มีการเปลี่ยนแปลงมีการพลิกไปพลิกมานะคะล็อกดาวน์ไปแล้วเปิดปกติยังไม่ทันปกติดีเลยมีล็อกดาวน์อีกรอบหนึ่งเพราะฉะนั้นเรารู้ละว่ามาตรการเราที่เคยคิดว่าจะสั้นเนี่ยอาจจะไม่เพียงพอแล้วเพราะฉะนั้นมาตรการนอกจากต้องยาวเพียงพอแล้วเนี่ยยังต้องมีความยืดหยุ่นคือสามารถปรับเปลี่ยนเมื่อสถานการณ์เปลี่ยนด้วยจากทั้งฟีดแบ็กนะคะข้างนอกจากทั้งฐานข้อมูลของเราเองจากทั้งการดู KPI เซต KPI และการตามนะคะความคืบหน้าของมาตรการก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เรารวบรวมข้อมูลออกมาแล้วก็มาดูกันว่าเราควรจะต้องปรับปรุงเงื่อนไขของมาตรการบางอย่างหรือเปล่าเราออกจากโซนปกติคือคอมฟอร์ตโซนปกติของเราแล้วก็เชื่อว่าทุกๆคนในทีมงานก็เหมือนกันถามว่าถ้ามองย้อนกลับไปเนี่ยจริงๆก็ต้องขอบคุณทีมงานนะคะทั้งหัวหน้านะคะรวมถึงทั้งทีมงานที่เป็นผู้ดำเนินงานนะคะลูกน้องทั้งหลายที่ช่วยกันเพราะทุกคนจริงๆต้องบอกว่าตอนที่ทำเนี่ยงานปกติเราก็ยังมีอยู่อันนี้ก็เหมือนเป็นจ็อบที่เป็นพิเศษเสริมขึ้นมาแล้วทุกคนก็เต็มที่นะคะเป็นการร่วมการทำงานชิ้นหนึ่งที่เรารู้สึกว่าตัวพี่เองรวมถึงทีมงานแล้วก็คิดว่าหลายๆคนที่เข้ามามีส่วนร่วมเนี่ยก็มีความภูมิใจในงานที่ออกมาค่ะช่วยเหลือประชาชนตรงนี้เป็นภาระหน้าที่ของเราอยู่แล้วว่าเราจะต้องยื่นมือช่วยเหลือเขาเหมือนกับค่านิยมร่วมของทปท.ยืนตรงมองไกลแล้วก็ยื่นมือติดดินนะครับถึกอึดทนค่ะเพราะว่าทุกคนที่ร่วมงานด้วยเนี่ยถึกอึดทนมากจริงๆก็คือทุกคนเนี่ยพร้อมช่วยเหลือเต็มที่ไม่ว่าจะเป็นระดับเด็กๆน้องๆในทีมหรือว่าผู้ใหญ่รวมไปถึงผู้บริหารระดับสูงนะคะเขาก็พร้อมที่จะซัพพอร์ตเราไม่ว่าจะดึกแค่ไหนหรือว่าวันหยุดอย่างเงี้ยค่ะถ้าเราดำเนินการเตรียมการอะไรอยู่เราเจอปัญหาเราเลสขึ้นไปก็ได้รับレスปอนส์กลับมาทุกครั้งนะคะอ่อนน้อมแต่หนักแน่นครับก็คือรู้สึกว่าเวลาทำงานกับคนทปท.เนี่ยทุกคนเป็นคนสุภาพอ่อนน้อมแล้วก็คอยรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นครับโดยไม่สนใจว่าเขาจะอยู่ตำแหน่งอะไรเพราะว่ามุ่งที่ผลลัพธ์เดียวกันแต่สุดท้ายก็คือมีความหนักแน่นในตัวเองอยู่เหมือนกันว่าเราก็จะยึดบนหลักการของเราว่าทำยังไงก็ได้ให้ช่วยเหลือลูกหนี้ได้อย่างตรงจุดนะครับ One BOT ในความเป็น One BOT คือเราอาจจะต่างคนต่างที่มาต่างความเห็นกันเห็นปัญหามาไม่เหมือนกันแต่เมื่อมันโยนลงมาสู่โต๊ะตรงกลางในการคุยกันแล้วท้ายสุดอะค่ะมันออกมาเป็นมาตรการเนี่ยเราเชื่อว่าทุกคนนะคะทีมงานที่ทำร่วมกันก็มองว่านั่นแหละคือสิ่งสุดท้ายที่เราอยากออกมาแล้วก็ทุกคนก็มีความเห็นที่จะมาซัพพอร์ตสิ่งที่เรียกว่าเป็น One BOT